จะมาเตรียมคำตอบอะไรเราเป็นพี่น้องกันโธ่ไม่น่าเชื่อนะขาวจริงนะบ้านมันขาวมากเจ้าของบ้านเขากล้าได้ไงทำบ้านขาวขนาดนี้อ่ะพอดีน้องผมรุ่นน้องที่สวนกุหลาบชื่อสแตมป์อันนี้แพนครับผม นี่คือคุณแพนครับนี่คือสเปคสเปซครับจะพามาเจอการอยู่ที่ใช่กันนี่คือสายแบบเด็กถาปัดจบเยอรมันมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คืองานแรกๆของผมอะพี่พอส่งมาให้ดูโหว้าวจริงๆเพราะว่าชื่อบริษัทว่า Unknown Surface Studio ครับ Unknown Surface นี่หมายความว่าอ้าวแพนเอาแล้วยากแล้วเตรียมมันมาหรือเปล่า แล้วเหมือนเราอยากจะสร้างเซอร์เฟซที่ยังไม่มีใครรู้จักขึ้นมาในพื้นที่ใหม่ของเมืองไทย จริงๆก็คือเหมือนเมืองไทยอ่ะผมจะสร้างงานใหม่ๆพี่นี่เด็กอากากัน ฉะนั้นนี่คืองานแรกๆของเขาซึ่งทำบ้านขาวอะไรได้ขนาดนี้พื้นก็ขาวผนังก็ขาวเพดานก็ขาวแล้วมีถึง4ชั้นขาวกันหมดเลยอ่ะมันคืออะไรครับเนี่ยแล้วบ้านนี้ชื่อว่าอะไรแล้วได้รับโจทย์เจ้าของบ้านยังไง Canvas House นะครับเหมือนว่าเราเป็นเหมือนแบบเป็นพื้นหลังของงานศิลปะโจทย์ของเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือตั้งแต่แรกเลยคือเจ้าของบ้านอยากได้บ้านสีขาวล้วนเลยแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันต้องรวมทุกฟังก์ชันในการใช้ชีวิตประจำวันของเจ้าของบ้านเนี่ยเข้าด้วยกันร้านกาแฟสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพแล้วก็เป็นส่วนของออฟฟิศไว้ทำงานนะครับแล้วก็จะมีส่วนของสตูดิโอซ้อมเต้นงงไหมฮะ บ้านที่ไม่เหมือนบ้านนะคือความว้าวคือมันคือบ้านสำหรับคนยุคใหม่อ่ะสร้างบ้านทั้งทีใช้เงินทั้งทีให้หาเงินจากตัวบ้านได้เพราะว่าถ้าเป็นมือถือบ้านนี้ก็คือมีหลายแอปพลิเคชันมากแล้วก็มีทั้งส่วน Public แล้วก็มีส่วน Private ด้วยและอย่างที่สแตมบอกมาคือพื้นที่เท่าไหร่ของพื้นที่ตรงนี้คือ90ตารางวาครับผมแล้วก็พื้นที่ใช้สอยที่สร้างทั้งหมดคือ900ตารางเมตร4ชั้นสุดคือบอกเลยราคาแค่15 ล้านงานน้องใหม่แต่ทำได้ขนาดนี้อยากจะให้ทุกคนตามมาวันนี้ว่าทำไมมันถึงคุมราคาได้จะทำบ้านให้ว้าวผ่านการดีไซน์ของ Unknown Surface ครับถ้ายังไม่รู้ไม่เห็นงานเขาไปดูครับใครที่ชอบบ้านสีขาวอยากรู้ว่าเฮ้ยบ้านสีขาวมันดียังไงแอบมีข้อไม่ดียังไงตามมาใน Spec Space วันนี้ครับนี่ทางเข้าบ้านนี่คืออะไรเนี่ยฮะไว้นั่งพักผ่อนครับพี่ข้างบ้านอยากได้ฟิวทะเลเจ๋งว่ะเข้ามาที่โซนแรกครับของบ้านเข้าได้หลายทางมากใช่โซนนี้จะเป็นโซนที่ถ้าเข้าไปด้านนี้ครับจะเป็นโซนคาเฟ่ก่อนแล้วก็เราจะเดินผ่านคอร์ดก่อนแล้วก็ต้นไม้เนี่ยคือต้นมะขามเทศซึ่งตอนแรกจะเป็นมะขามเทศปกติแต่ว่าด้วยการที่เลือกออร์แกนิกของฟอร์มครับก็เลยเลือกเป็นมะขามเทศด่างด้วยสีของมันด้วยที่เป็นสีชมพูตอนออกไปใหม่ก็ฟิลซากุระเลยนะใช่ซากุระเมืองไทยเลยแต่ว่าความเลื้อยเหมือนแบบลีกวนยูอ่ะเป็นแบบที่ต้นที่ห้อยๆมาคล้ายๆหลิวตกแต่งมันก็จะสวยได้แล้วก็มีดอกสีชมพูด้วยและคิดดูนี่ก็คือแคนวาสแรกใช่ตรงนี้โซนคาเฟ่นั่งกันชิลแล้วทุกคนมากันต่อในทางเข้าคาเฟ่ทางเข้าแรกห้องเล็กๆสีขาวห้องแรกกลายมาเป็นคาเฟ่เนี่ยพื้นที่มันแค่เท่าไหร่เองแต้มที่เองมาใช่ประมาณ10 กว่าตารางเมตรไม่เกิน10 ตารางแล้วทำไมมันถึงมาเป็นคาเฟ่ได้เหมือนตอนแรกที่เราออกแบบครับตรงโซนนี้เราออกแบบไว้ตอนแรกเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับคนในบ้านที่บอกตอนแรกว่าเจ้าของบ้านอยากให้ทุกตารางเมตรอันนี้เป็นธุรกิจได้ก็เลยเปลี่ยนตรงโซนนี้เป็นคาเฟ่เล็กๆสำหรับเซิร์ฟตัวคอร์ดด้านหน้าโอ้โหครับผมบ้านสวยมันก็ต้องหาเงินได้แต่ความน่าสนใจคือเราจะแบ่งโซน Public กับแบ่งโซน private ได้ยังไงดีกว่าถ้าเห็นแล้วพื้นที่เล็กๆตรงห้องแรกเนี่ยที่เป็นคาเฟ่มันยังทำให้กว้างขึ้นได้โดยที่ทำกระจกบานใหญ่เนาะแล้วก็มองเห็นผนังข้างนอกที่มันโทนสีขาวหมดพร้อมกับต้นไม้สีเขียวนิดนึงการใช้กระจกเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนเชื่อมตัวพื้นที่ด้านในกับด้านนอกเนี่ยเข้าด้วยกันเหมือนเราเอา boundary มันออกทำให้มันดูโฟลว์มากขึ้นได้ขนาดห้องที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็แทนที่จะทำให้ห้องมันเรียบข้างนอกที่เป็นผนังเราก็จะแทรก lighting นิดหนึ่งเพื่อให้รู้สึกว่าเราเชื่อมโยงกับข้างนอกที่นี่คือจะเป็นเส้นเป็นสตริปไลท์ซะส่วนใหญ่มันทำให้บ้านน่าสนใจยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันคือฟังก์ชันแรกเป็นคาเฟ่ไปดูฟังก์ชันสตูดิโอต่อไปเข้ามาตรงนี้ยังไม่สตูดิโอนะครับแตมยังครับจะเป็นพื้นที่ส่วนครัวหลักของบ้านจะเป็นพื้นที่หลักเลยที่เจ้าของบ้านเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันกับน้องๆในบ้านเนี่ยเยอะที่สุดนอกจากเป็นครัวเป็นโต๊ะอาหารแล้วก็เป็นที่นั่งของลูกค้าที่ดูสตูดิโอก็ได้ไว้ประชุมงานก็ได้และโจทย์ของการออกแบบตรงห้องครัวเนี่ยมีอะไรบ้างความต้องการหลักคืออยากให้ตัวครัวนี้สามารถเชื่อมพื้นที่กับส่วนที่เป็นสตูดิโอด้านนอกได้นะครับแล้วก็สามารถมีลูกเล่นของประตูบานเปิดเนี่ยที่เปิดปิดเพื่อกั้นความ privacy โดยที่เราจะไม่มีการใช้ลูกบิดประตูเลยเหมือนเป็นประตูซ่อนเพื่อให้เหมือนเป็นผนังที่เราผลักออกไปแล้วไปอีกห้องนึงเลยบ้านนี้ประตูแต่ละประตูเนี่ยจะไม่มีลูกบิดจับเลยใช่เขาอยากให้ซ่อนประตูทุกบานเนี่ยเหมือนเป็นส่วนหนึ่งกับผนังไปเลยเฉพาะมีแค่คนในบ้านเท่านั้นที่รู้ว่าประตูเนี่ยผลักไปแล้วไปส่วนไหนของบ้านต่อไม่งั้นเปิดให้ดูหน่อยฮะดูให้มันเป็นสตูดิโอนี่ตรงนี้ว้าวไฮ
ก็พอเราเปิดเนี่ยพื้นที่ครัวเนี่ยก็จะคอนเน็กกับส่วนที่เป็นสตูดิโอด้านหน้าครับผม และอย่างที่เป๊กบอกไงพอนั่งตรงเนี้ยงานลูกค้ามาดูคอมแล้วก็ดูเขาถ่ายงานแฟชั่นแล้วก็มาเช็คงานได้ อีกหนึ่งช่องทางหาเงินนะ ใช่ โดยเป็นโซน Public เดี๋ยวค่อยไปดูว่าจุดตัดระหว่าง Public กับ Private อยู่ตรงไหนอ่ะตามมาที่สตูดิโอก่อนครับนี่เข้ามาไม่รู้จะยืนตรงไหนเลยเพราะมันขาวไปหมดเห็นถึงความขาวหรือยังทุกคน ไฟไลติ้งอันนี้เปลี่ยนสีได้ครับ แล้วแต่เป็นวอร์มไว้คูลไว้ แล้วแต่ว่าเขาจะเลือกธีมในการถ่ายยังไงบ้าง คือจะปาร์ตี้ก็ได้คิดภาพเลยว่าห้องขาวๆแล้วถูกย้อมไปด้วยสีชมพูสีม่วงสีเขียวผมว่าโอ้ปาร์ตี้น่าจะสนุกแน่นอน โจทย์ที่ได้รับจากเจ้าของบ้านมาตรงสตูดิโอเนี่ยทำไมถึงเป็นขนาดแบบนี้แล้วออกแบบในรูปแบบนี้ อย่างแรกถ้าสมมติว่าเราเห็นนะพื้นเลยพื้นกับผนังที่จบกันนะครับ จะ มันจะมีความโค้งขึ้นไป อืม แล้วก็วัสดุที่ใช้ของพื้นของบ้านหลังเนี้ยหลักๆ คือเราใช้ตัว PU พื้น PU ที่หลักๆจะใช้ในพวกลานสเก็ตเราก็เลยเอากิมมิคที่เหมือนลานสเก็ตนะครับที่มันโค้งเรียบไปกับผนังเนี่ยมาจบ แสดงว่าเจ้าของบ้านก็เด็กสตรีทเด็กสเก็ตเหมือนกัน ใช่ ก็ราคาไม่แพงมากถูกไหม ไม่แพงใช่ครับ นั่นแหละครับ นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมบ้านนี้ถึงคุมคอสได้ PU ตอนนี้น่าสนใจมากเพราะว่ามันไม่มัน มันไม่มันแล้วมันรองรับการใช้งานหนักได้ด้วย อืม ใช้งานหนักแล้วเกิดจะเปลี่ยนเราก็ฉาบทับ แค่นั้นเอง เป็นเทนเนนง่าย เป็นการเมนเทนแนนซ์ใหม่ สมมติถ้าเราใช้ไปสักพักมีรอย อืม เราก็แค่ทำแผลให้เกิดขึ้น แล้วก็ลงโคตติ้งใหม่ นี่แค่นั้นเอง บ้านสีขาวต้องมาพร้อมกับรอยด่างดำอยู่แล้ว แต่ทำยังไงดีนะถ้าสุดท้ายมันดำไปเรื่อยๆ โบกหมดเลย เพราะจริงๆ มันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่อยู่แล้วสำหรับข้างหลังนั่นแหละก็ต้องยอมนิดนึงว่า ถ้าแสบตาแต่ว่าบ้านมันสวยแสบใจก็ต้องเอาอะ แล้วต้องใส่แว่นกันแดด ก็ต้องใส่แว่นกันแดดมาในวันนี้ก็ต้องยอมแหละโอเค เจ้าของบ้านก็เลยเลือกโต๊ะต่างๆนานาให้เป็นรูสเวอร์ให้มันสีสะดุดตาขึ้นมาใช่ไหม เนื่องจากบ้านเป็นสีขาวมาแล้วก็เลยอยากให้บ้านเนี่ยมันเป็นแคนวาสนะครับเป็นเหมือนแบบเป็นฉากหลังของงานศิลปะ ทีเนี้ยพวกเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้เจ้าของบ้านเลยเน้นเป็นรูทเฟอร์นิเจอร์ที่จะสามารถเปลี่ยนสีตามความชอบในแต่ละช่วงได้ ทุกอย่างมันก็จะป๊อปแล้วก็สะดุดตาขึ้นมาเหมือนในห้องครัวเมื่อกี้ที่เห็นว่าอ่ะเขาก็จะใช้สไตลิ่งของตกแต่งนะ ครับ ให้มันดูสีมันสะดุดตาพออย่างเงี้ยมันก็ดูสนุกขึ้นจริงๆ เพราะเจ้าของบ้านนี้เนี่ยทำเกี่ยวกับแฟชั่น ใช่ ฉะนั้นเขาก็เลยมีการถ่ายแบบบ่อย ใช่ครับผมเหมือนว่าสตูดิโอเนี้ยก็คือใช้เจ้าของบ้านเองด้วยนะครับผลิตเสื้อผ้าแล้วก็ถ่ายแบบจบสำเร็จในนี้เลย แต่ถ้าเห็นว่าสตูดิโอสวยเขาก็ปล่อยให้เช่าเหมือนกัน ใช่ มันมีข้อจำเป็นสำหรับการทำห้องที่เป็นสตูดิโอไหมนอกจากสีขาวมันจะต้องมีปลั๊กไฟอะไรเผื่อไว้ที่เขาจะใช้อะไรบ้างครับ เราต้องทิ้งปลั๊กไฟไว้ตามมุมของแต่ละห้อง โอเค ใช่ครับ เพราะว่าแต่ละมุมอาจจะต้องมีการใช้ไลติ้งเพิ่มเติม นี่คือโซนสตูดิโอช่องทางการหาเงินที่ 2 ยังไม่หมดเป็นครูสอนเต้นอีกเอ้าตรง ส ไหน ตูดิโอซ้อมเต้นอยู่ข้างบนครับ ไหนฮะตรงนี้เริ่มตั้งแต่บันไดเนาะ ครับผม บันไดก่อนห้องซ้อมเต้นดีกว่า ฟังก์ชันบันไดที่อยู่นอกบ้านมันเกิดประโยชน์อะไรได้บ้าง คือบ้านหลังเนี้ยจะมีบันไดหลักๆ 2 ตัวนะครับ คือตัวในบ้านเนี่ยสำหรับคนในบ้านที่เป็นโซน privacy โซนด้านนอกเนี้ยคือที่มันชูตั้งแต่เข้าบ้านแล้วเห็นบันไดเลยเนี่ยคือเราต้องการให้มันเห็นกิจกรรมที่เขาทำอยู่ในโซนที่มัน public นี้ อ๋อ ในบ้าน ก็คือสำหรับคนนอกเนี่ยเข้ามาสามารถขึ้นมาโซนที่เป็นห้องซ้อมเต้นชั้น 2 ได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านเข้าไปในตัวบ้าน ถึงว่าพอมองออกมาจากข้างนอกอะพี่ว่ามันก็จะเห็นตรงทราฟฟิกเนี่ยว่ามันมีคนอยู่ในบ้านแต่เป็นแค่ส่วนพับบิกเท่านั้น คนที่เป็นเจ้าของบ้านจริงๆอ่ะมันจะมีขึ้นทางลิฟต์ก็ได้ หรือประตูด้านหลังก็ได้ โอ้ได้หลายทางเขาบอกว่าไอประตูปิดเปิดเนี่ยเหมือนเป็น ทางโจร ทางโจร คือคอนเซปต์คือจะมีแค่คนในทีมกับคนในบ้านเท่านั้นที่รู้ว่าประตูเนี้ยไปสู่พื้นที่ไหนในบ้าน คนนอกจะเห็นแค่ทางที่เขาเห็นว่าเขาเข้าถึงได้ นี่คือห้องซ้อมเต้นว่างๆเปล่าๆครับ อืม ถามว่ามีอะไรบ้างการออกแบบห้องซ้อมเต้นคืออะไรครับสแตม จริงๆก็เป็นห้องโล่งๆเลยครับ แล้วก็มีกระจกสะท้อน แค่นั้น 1 บานแค่นั้นเลยใช่ แล้วพื้นก็คือแค่ต่อตารางเมตรผมว่าก็ถ้าเป็นกระเบื้องยางก็สักประมาณ 8-900 อย่างเงี้ยแต่ก็เลือกคุมโทนสี ก็ยังคุมโทนสีเหมือนเดิมครับ เป็นสีขาว แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นลายไม้ก็อยากให้เป็นสีขาวอ่อนที่สุด แต่ว่าก็จะหาตัวกระเบื้องยางที่ควรจะซอฟต์ที่สุดเพราะสำหรับแดนเซอร์นะ การรับแรงกระแทกนิดหน่อยที่ต้องใส่ใจ คุณก็จะได้บ้านที่มีอีกฟังก์ชันหนึ่งซึ่งหาเงินได้เฮ้ย สุดๆไอเดียการออกแบบที่มันไม่มีมือจับมันคืออะไรอ่ะ เหมือนเราอยากซ่อนทุกอย่างจริง ๆ เหมือนให้ทุกอย่างเป็นผนังแล้วก็เพลนเรียบๆ ถ้าดูคอนเซ็ปต์หลักของบ้านเนี่ยครับ พื้นแทบจะไม่มีรอยต่อ ผนังจะไม่มีลูกบิด แล้วก็ทุกส่วนจะขาวเรียบไปทั้งหมดครับ ถ้ามองแม้กระทั่งตัวเรากันตกเฟรมเราก็จะมีการฝังไว้ที่พื้นหมดเลย การที่จะมาสร้างอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมและวางแผนถูกไหม ใช่ อันนี้คือเราต้องคุยกับทางผู้รับเหมาตั้งแต่ต้นเลย ว่าเราจะมีการฝังดีเทลอย่างนี้นะ แล้วก็คุยเรื่องดีเทลกันตั้งแต่ก่อนการก่อสร้าง
เริ่มที่จะเข้าสู่โซน private แล้วนี่คือทางเดินนี้ใช่ไหมชั้นนี้คือยังไงบ้างครับแต่ คือโซนเนี้ยจริงๆยังเป็นโซนที่เป็นกึ่งพับลิกอยู่ครับ เพราะว่ามันจะเชื่อมกับส่วนสตูดิโอด้านล่าง เป็นดับเบิลวอลลุ่มสเปซอันเนี้ยคือมันมาจากโจทย์ที่ว่าเจ้าของบ้านอ่ะเขามีวิถีชีวิตการทำงานอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบตะโกนคุยกันหรือว่าแบบส่งของส่งสต็อกอย่างเงี้ยโยนหากันได้เขาก็เลยอยากให้พื้นที่ส่วนเนี้ยมันเปิดโล่งกับส่วนทำงานแล้วก็ส่วนสตูดิโอเพื่อสะดวกต่อการทำงานด้วยหรือว่าถ้าสมมติว่ามาถ่ายก็สามารถถ่ายจากข้างบนได้ครับผม มีการทั้งโยนของบางทีเราก็โยนไอเดียกันบนล่าง โยนไอเดียโยนของว่ะเจ๋งฉะนั้นนี่คือโซน Public ที่น่าสนใจมาก เหมือนว่าให้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยในโซนของชั้น 1 ชั้น 2 ด้านหน้าเนี้ยสามารถอินเทอร์แอคกันได้ เชื่อมถึงการเห็นกันพูดคุยกันได้ นี่ก็คือโซนสาธารณะคราวนี้เข้าสู่โซน private ดีกว่านี่เข้ามาสู่โซน private แล้ว ตรงนี้คือเป็นฟังก์ชันอะไรบ้าง โซนด้านหลังของบ้านนะครับ ซึ่งโซนเนี้ยจะเป็นโซนของที่พักของสตาฟน้องๆในทีมของเจ้าของบ้าน ก็คือเหมือนเราเอาอพาร์ตเมนต์เข้ามาอยู่ในบ้านด้วย5 ห้องนอนของส่วนสตาฟ คุ้มสุดๆอะอพาร์ตเมนต์ก็มีเพนท์เฮาส์ก็มาคืออยู่ข้างบนเป็นเหมือนรีสอร์ทอยู่ข้างบน ทุกตารางเมตร 900 ตารางเมตรคุ้มจริงๆอะแล้วก็ดูการเล่นไลติ้งเมื่อกี้เราเห็นไลติ้งกลางวันแล้วจะเริ่มเห็นไลติ้งตอนกลางคืนโอ้โหดูไฟนะฮะนี่คือเป็น PU อยู่พื้น PU ยาวๆมาถึงตรงนี้เลย ซึ่งถ้าสังเกตที่พื้นนะจะมีความขาวแตกต่างกันนิดหน่อย ในส่วนของบันไดเราจะดีไซน์ให้เป็นการลื่นใช่เพื่อความปลอดภัยครับ เพื่อความปลอดภัยในการเข้าสู่วิลล่าของเขา โอ้โห โซนเนี้ยจะเป็นโซนที่รับเฉพาะแขกสนิทของเจ้าของบ้าน privacy สูง แล้วก็ห้องด้านเนี้ยจะเป็นห้องนั่งเล่นหลักของเจ้าของบ้าน เป็นห้อง living room แล้วก็เป็นคอร์ทยาร์ดเหมือนเรายกห้องนั่งเล่นชั้น 1 ขึ้นมาไว้ชั้น 3 ครับผม เหมือนห้องนั่งเล่นแล้วก็เราก็ยังได้วิวที่มันเป็นต้นไม้คอร์ดกลางอยู่นะครับ แล้วก็ตรงส่วนด้านในนี้จะเป็นบาร์ไว้สำหรับปาร์ตี้ได้ครับ คิดได้ไงตอนนั้นเอาคิดได้ไงดีกว่า คือเหมือนตอนแรกถ้าเราสังเกตที่ชั้น 1 ชั้น 2 เราจะมีดับเบิลวอลลุ่มเราเล่นภาษาเดียวกันครับก็คือเหมือนชั้น 1 เลยแต่ว่าแทนที่จะเป็นคอร์ดปิดชั้นเนี้ยเรามีท้องฟ้าก็เลยเป็นคอร์ดเปิดขึ้นมาใช่ซึ่งคอร์ดนี้ก็จะเป็นหัวใจของชั้น 3 กับชั้น 4ใช่ พอเข้ามาตรงเนี้ยว้าวมากคุณผู้ชมว่าคอร์ดมาอยู่ตรงนี้แต่ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะว้าวอีก ถ้าขึ้นข้างบนคือมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างบนอีกมันจำลองการใช้ชีวิตแบบเป็นเพื่อนสนิทเจ้าของบ้าน ครับผม มินิมอลจริงๆเนาะเจ้าของบ้านคือรูทเฟิร์มแบบง่ายๆเดียวคุมโทนด้วยทีวียังไม่มีเลยอะ เขาไม่ค่อยใช้ด้วยครับห้องนี้ไว้รับแขกอย่างเดียว ก็จะเป็นแบบเอาพร็อพแต่งตามความชอบเขาเฉย เจ้าของบ้านทำงานง่ายไหม ๆจริงๆทำงานง่ายมากครับเจ้าของบ้านคือน่ารักมาก แล้วก็เจ้าของบ้านคือมีความสนุกไปกับเรา มีความมันที่เหมือนแบบกล้าที่จะทดลองไปกับเรา ทั้งอย่างพื้น PU หรือว่าทำบ้านขาวทั้งหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ พอบ้านสีขาวอ่ะมันก็จะมีการเล่นไลติ้งได้ดีอย่างไลติ้งตอนกลางวันคือนี่คือแสงและเงาใช่ไหมมีการควบคุมแสงไงเพราะเราก็ถนัดในการเล่นแบบสายไลติ้งอยู่แล้ว เหมือนว่าถ้ามองทิศฝั่งขวาเนี่ยครับจะเป็นทิศตะวันออกของบ้าน ซึ่งพระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งขวานะครับแล้วก็เรามีการปิดระแนงตรงนี้คือสามารถปิดเปิดได้ มันจะได้เชดดิ้งที่ต่างกันในแต่ละช่วงเวลาของวัน ให้มันเกิดมิติที่ต่างกันในแต่ละช่วงเวลา แล้วทำไมตรงนี้ไม่มีอ่ะ อันนี้เกิดขึ้นตอนหน้างาน พอเราเริ่มก่อสร้างไปสักพักหนึ่งครับอันนี้คือต้นชมพูพันทิพย์ของข้างบ้าน ซึ่งตอนออกดอกนี่คือทั้งต้นคือชมพูหมดเลยครับใช่ก็เลยคุยกับทางเจ้าของบ้านก็อยากที่จะเห็นเต็มๆ เหมือนอันนี้เป็นแคนวาสหนึ่งก็เลยเลือกที่จะชิปปราสาทลงไปชั้น 2แทน ก็เลยไม่เอาระแนงก็เลือกแคนวาสใหม่ในบ้าน ใช่ นอกจากแคนวาสสีขาวในบ้านแล้ว นี่เราเป็นแคนวาสแบบยืมวิวเพื่อนบ้านเลยดีกว่า ขอขโมยวิวหน่อย เฮ้ยเจ๋งนะ เพราะสุดท้ายการที่เราจะสร้างบ้านมันหน้าที่ของสถาปนิกในการสร้างก็จริง เจ้าของบ้านก็อยู่เองอ่ะ ใช่ ก็ต้องดู surrounding ดีๆว่าเฮ้ยข้างนอกแบบนี้ฉันชอบแบบเนี้ยขอละกันก็ต้องมาคุยกันระหว่างทางแล้วก็เป็นห้องรับแขกแบบส่วนตัว แต่ที่น่าสนใจคือถ้าเจอเงาเนาะที่เป็นเงาแบบต้นไม้ตรงขอนก็สวยอีกแบบนะอีกหนึ่งแคนวาสเลยโอ้โหมุมนี้ดีเลยมุมนี้มันคือยังไง เป็นบาร์ไว้ดื่มไว้ปาร์ตี้ได้ โคตรดี เจ้าของบ้านถ้าเกิดมีปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นบาร์เห็นคอร์ดแล้วก็มันจะคอนเน็กขึ้นไปกับชั้น 4 ที่เป็นส่วนของสระว่ายน้ำ โคตรรีสอร์ทเลยอะพี่ว่ามันคือการจัดวางพื้นที่นะพอมัน ครับ คอร์ดแค่นี้ก็พอ แล้วก็ตรงนี้ฟังก์ชันใช้ประโยชน์ได้แบบยาวๆ ใช้ได้หลายอย่าง เป็นวางเป็นโต๊ะดีเจก็ได้ ได้เหมือนกัน นะ เตรียมอาหารก็ได้ เตรียมอาหารเชฟเทเบิลจัดตรงนี้ยังได้เลย ใช่ หมูกระทะสุดท้ายที่โปรดหมูกระทะ อันนี้คือรีควอรเมนต์เลยครับเอาไว้เสียบสายไฟด้านล่างเตาปิ้งหมูกระทะครับ เฮ้ยจริงป่ะ จริง แล้วกินแบบบ้านแบบเป็นรีสอร์ทยุโรปเลยนะรีสอร์ทแบบตามต่างจังหวัดริมทะเลอะให้ฟิลนั้นเลยอ่ะโอเค แล้วก็มีห้องนี้ที่มันสามารถเชื่อมโยงกันได้กับห้องนี้ ครับสามารถเปิดกว้างรับลมจากคอร์ดกลางได้ แต่ดูไม่ออกนะว่าระแนงมันจะเปิดได้นะ เปิดได้ 90 องศาครับระแนง โ
ทุกบ้านอยากรับวิวนอกจากลมแล้วอยากรับวิวช่วงที่แดดไม่มีก็สามารถเปิดรับวิวได้ และลมมันก็มาเต็มๆขึ้นนะแล้วเจ๋งตรงที่โอเคก็คือนั่งตรงบาร์แล้วก็เปิดแบบวิวกว้างๆได้ แต่ถ้าต้องการ private หน่อยก็ปิดได้ ทั้งหมดที่เราจะนึกว่าแพงนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเลือกเจ้าดีๆนะเห็นน้องบอกว่าเฮ้ยก็คุมคอสได้นะพี่ใช่ไหม ใช่ใช่ ลดได้ครับ ลดได้เหมือนอย่างเงี้ยก็เป็นทางซับไพลเออร์ของผู้รับเหมาไม่ได้เป็นแบรนด์แต่ว่าเขาก็จะมาคัสตอมเองว่าเราอยากได้ดีเทลแบบไหนเรารีเควสว่าเราอยากได้ดีเทลที่ว่าถ้ามองจากข้างนอกอ่ะจะไม่เห็นตัวเฟรมให้มันดูเหมือนว่ามันเป็นฟิกไปเลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันเปิดได้ครับผมเขาจะมาดูหน้างานมาคัสตอมพัฒนาไปด้วยกัน แล้วก็ขึ้นไปโซน private สุดๆแล้วข้างบน ครับ มาสเตอร์เบดรูมครับ อันนี้ก็ตั้งใจว่าโซนเข้าห้องนอนเนี่ยคือเป็นบันไดเดินผ่านคอร์ดแล้วแบบเปิดเห็นท้องฟ้าไปเลย เจ๋งว้าวมากเลยตรงเนี้ยคือแบบเดินขึ้นไปแล้วก็ lighting อ่ะที่บอกว่าเฮ้ยบ้านนี้จะ lighting แบบ strip light มันจะเป็นการนำพา direction อย่างไม่รู้ ใช่ เนอะ มันเป็นเหมือนเส้นนำทาง โอเคเนี่ย ก็ มัน เป็ ก็ นความปลอดภัยด้วยต่อ เป็น มา ใช่ เพราะข้างบนน่ะมีแต่แสงจากฟากฟ้า lighting แค่อยู่ตรงนี้เท่านั้นเองข้างๆ ครับ ว้าว เหมือนอยู่ชะอำหัวหินที่เป็นรีสอร์ทชิลสุดๆ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าสระว่ายน้ำบนรูฟท็อปหรือรูฟท็อปพูลเนี่ยทำได้ใช่ไหมงบประมาณก็ ทำได้ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณไม่สูงมากถ้าสระแบบเนี้ยครับเราไม่ได้ทำลึกเท่าสระจริงจัง อืม อันเนี้ยเราน่าจะคุมคอร์ดได้ อืม แต่ว่าในสระเล็กๆเนี่ยครับเรามีฟังก์ชันครบเหมือนกันอย่างเช่นสระน้ำตื้นแล้วก็ตัวจากุซซี่ แล้วก็มีเด็กที่กว้างหน่อยไว้สำหรับจัดปาร์ตี้ได้หมูกระทะหรือกินข้าวหน้าสระว่ายน้ำเผื่อแบบเจ้าของบ้านมีหลานๆมาอย่างเงี้ยก็เล่นน้ำระหว่างที่กินข้าวได้ แล้วการที่เราจะสร้างแบบเหมือนโซนปาร์ตี้บนรูฟท็อปอย่างเงี้ยก่อนที่มันจะสร้างอะเราจะรู้ได้ไงว่าวิวอะไรมันเป็นยังไงอะ ตอนแรกเราเช็คความสูงก่อนครับ อืม ว่าความสูงระดับเนี้ยจะเลยยอดไม้หรือว่าเห็นยอดไม้ปลายๆแล้วก็ค่อยๆเล็งว่าบริบทรอบข้างเป็นยังไงเหมือนว่าด้านนี้เปิดกว้าง อืม ด้านนี้เป็นทิศตะวันตก อ๋อ เราก็จะมีผนังขึ้นมากันเพื่อความร้อนกันความร้อนแล้วก็เรื่องของความเป็น privacy โอ้โหมันดีเทลมากกว่านั้นเยอะเหมือนกันนะ ใช่ แล้วเราก็เลือกเปิดมุมมองออกไปที่โล่ง ที่ชอบอีกอย่างก็คือพอใช้ตัวกระจกอ่ะมันไม่มีอะไรบดบังดีอ่ะมันความใสมันทำให้พื้นที่รูฟท็อปมันดูโปร่งมาก แล้วก็เป็นวิวพาโนรามาที่แบบเห็นตึกกว้างๆแล้วฟ้ากว้างอยู่ฝั่งนี้ ๆ ความว้าวอย่างหนึ่งคือช่วงที่พระอาทิตย์ตกทะแยง ว้าว ตรงนี้แล้วเราจะได้วิวที่ท้องฟ้าเนี่ยเป็นสีชมพู โอ้โหอย่าง ตอน ชิ ที่ ล ตอนเย็น ก็เป็นอีกหนึ่งแคนวาสมันอะไรเนี่ยแค่นี่มันงานใหม่ของ Unknown Surface จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ให้มันว้าวก็คือไปดูนู่นดีกว่า มุมห้องนอนกรี๊ดผมว่ามีกรี๊ดเอ้ยนี่ก่อน ชาวเวอร์โซนชาวเวอร์ฮะห้องอาบน้ำ อันนี้ก็ยัง จะซ่อนไว้เป็นห้องเล็กๆ แล้วก็เอาให้ระบายอากาศทางสกายไลท์ ไม่ใช่ประโยชน์สูงสุดดีนะครับ พื้นที่มันเล็กมากเลยนะ ใช่ ใช่ใช่เหมือนให้เป็นมินิมัมเลยที่ว่าเข้าไปคนเดียวอาบน้ำแล้วก็ออกมา ซึ่งก็เหมือนเดิมไม่มีมือจับ ไม่มีมือ ไร้ จับ รอยต่อ บ้านอะไรเอ่ย ไม่มีมือจับบ้านนี้นะครับ เข้ามาสู่ Master Bedroom ฟังก์ชันมีอะไรบ้าง มี walk-in closet มีส่วน bedroom ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีส่วน ห้องน้ำ master bathroom ที่เป็นห้องน้ น่านอนมาก ๆ คือในการคุมโทนไงใช่ไหมความขาวทั้งหมดที่เราเห็นมา เห็นสีเทาแล้ว โทนเทาเบจน้ำตาลมันก็มีมากขึ้นหน่อย การออกแบบห้องนอนทำไมถึงอยู่มุมนี้โถงสูงแบบนี้ มีกระจกรอบ ๆ แบบนี้มีอะไรบ้าง ลุย ำอย่างแรกคือเราเลือกที่จะผลักมาด้านในสุดของบ้าน วิวหลักเนี่ยต้องการเทคออกไปเนี่ยเป็นคอร์ดเหมือนเราเห็นยอดไม้ก่อน แล้วค่อยถัดไปเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ค่อยเห็นเป็นวิวท้องฟ้าวิวเมืองครับผมเพื่อความเป็นส่วนตัวด้วย เพราะว่าเข้ามาด้านในสุดที่เห็นคือจะเป็นโทนขาวหมดพื้นเราก็ยังใช้เป็นพื้นPU แล้วก็จะมีการใช้ฝ้าสูงวันนี้นะ 3.2 เมตร เพื่อที่ว่าห้องนอนเนี่ยจะได้มีความกว้างความโปร่งโล่งที่จะเห็นวิวครับผมแล้วก็ โปร่งมาก ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยจะมีการเจาะช่องแสงที่มันจะเชื่อมถึงกัน เพื่อที่ห้องน้ำระบายอากาศด้วย แล้วก็ดึงแสงธรรมชาติเข้ามาในส่วนของห้องนอนด้วย บ้านสีขาวทั้งหมด และข้างบนเนี่ยมันคือรับแสงแดดเต็ม อืม ๆมันจะลดความร้อนได้ยังไงในการออกแบบ เหมือนหลักๆตัวผนังกับตัวการจัดวางอาคารผนังที่เราช่วยรับหรือซับแดดในตอนที่ร้อนที่สุด ก็คือทางทิศตะวันตกกับทางทิศใต้วิวที่เราเห็นจะเป็นวิวทางทิศเหนือซึ่งแสงตรงเนี้ยจะไม่ได้เยอะมากใช่ครับแล้วก็เราเลือกที่จะเปิดช่องแสงด้านบนนะครับก็จะร้อนจริงๆแค่ช่วงเที่ยงบ่ายแค่นั้นเลยครับ ช่องแสงที่ทำให้รู้สึกว่ามันเชื่อมโยงกับธรรมชาติอ่ะ อืม แล้วก็เป็นช่องแสงที่เซ็กซี่อ่ะที่อยู่ตรงเนี้ยแค่เชื่อมโยงกับเนาะห้องน้ำ กับ walk-in closet walk-in closet อ่า แล้วก็ดึงแสงมาแจกจ่ายได้ถึง 3 ห้อง ทั้งเช้ากลางวันเย็นเราจะรู้หมดเลยว่าข้างนอกมันเป็นยังไงฟิลไหน ครับ เซ็กซี่มากและที่สำคัญคือช่องหน้าต่างไม่มีเฟรม ไม่มีเฟรมเพื่อให้มันคุมธีมกับตัวบ้านนะครับที่มันมีความคลีนจากความชอบของเจ้าของบ้านที่ไม่อยากเห็นอะไรที่มันสะดุดตาเลย เปิดรับวิวได้เต็มที่ไม่มีเส้นแบ่งสายตา นี่คือห้องนอน Master Bedroom ที่มันน่าอยู่มากจริงๆนะ
ให้สมชื่อ Canvas House หน่อย มันก็ได้มีภาพที่แบบรู้สึกว่าเป็นเฟรมแบบถ่ายรูปสวยๆ จริงๆ มันมีหลากหลายเฟรมมากเลยนะที่เนี่ยในมุมของ Unknown Surface อ่ะยิ่งจัดวางมุมคอร์ดเท่ๆไว้หลายๆมุมอย่างเงี้ยคือสวยทุกมุมอ่ะผมว่ายิ่งมีลูกเล่นแบบกระจกโค้งเงี้ยไม่ใช่ทำง่ายๆนะผมว่า ต้องมีการเสาะกระจกตรงตัวพื้นนะครับเพื่อเอากระจกยัดเข้าไป ต้องได้องศาที่มันพอดี ในความเรียบง่ายของบ้านหลังนี้ ยังมีดีเทลที่มันมีความยากอยู่หลายจุดเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับ Unknown Surface เขาครับนี่เพราะนี่คืองานแรกๆถูกปะ ใช่งานแรกๆเลยครับ ตอนนี้มีกี่งานแล้ว 30 โครงการครับ 30 กว่างานแล้วนะครับ ตอนนี้น้องผม ซึ่งถ้าถามว่างาน Unknown Surface สายไหน จริงๆเราทำได้หมดเลยครับ ตั้งแต่โมเดิร์นหรือว่าจริงๆถ้าถนัดจริงๆ จะเป็นงานที่มันมีความโค้งบนเป็นสายแบบฟิวเจอริสติกนิดหน่อย ผมไม่งั้นพี่ชอบเลย เพราะมันก็จะแนวล้ำๆหน่อย ให้มันดูหวาดูแบบมีลายเส้นที่ชัดเจนแล้วก็นุ่มนวล ถือว่างานของ Unknown Surface ก็หลากหลายอยู่แล้ว สดแน่นอน ครับต้องฝากพี่เป๊กด้วยครับ แบ่งพี่ 10%พูดหยอกยังไงก็ฝากงานน้องเลยกันนะครับ อาจจะทำให้คุณได้มีที่ที่ใช้ได้อยู่ก็ได้ หรือว่ามีที่ชอบที่ไหน ก็ไปดูในแฟนเพจก็ได้ใช่ไหม Unknown Surface Studio ครับ มีงานหลากหลายให้ได้ชมกันนะครับ ถ้าครั้งหน้ามีงานดีของน้องเดี๋ยวผมตามไปแน่นอน หรือว่าครั้งหน้า Spec Space จะพาไปอยู่ที่ใช่ ไปที่ชอบที่ไหน คอยตามแล้วกัน กดไลค์ Subscribe กดแชร์กันด้วยฝากด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ครับ